แอมป์จิ๋ว400 วัตต์รุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Wuxi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK-aptX1 เป็นแอมป์จิ๋วที่มีชิปบลูทูธ QCC 3034ติดเครื่องตั้งแต่โรงงานแล้วยังสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมป์ได้อีกราคาประมาณสัก 1,300 กว่าบาทแต่จะน่าเล่นไหมไปดูกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วครับโดยแอมจิ๋วตัวนี้จะเป็นแอมจิ๋วรุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Wuxi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK-aptX1 ซึ่งแอมจิ๋วตัวนี้จะเป็นแอมจิ๋วแบบ 2.1 Channel นะครับมีกำลังขับรวมอยู่ที่400 วัตต์ครับจะแบ่งเป็นในส่วนของตัวช่องลำโพงขวา100ช่องลำโพงซ้าย100แล้วก็ในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์อีก200 วัตต์ครับก็รวมกันเป็น400 วัตต์เนาะโดยกำลังขับที่บอกไปนะครับจะเป็นกำลังขับแบบวัตต์เต็มนะครับไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO นะแอมจิ๋วตัวนี้ก็กำลังเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นแอมจิ๋วตัวแรกเลยที่ทาง Wuxi ได้ให้ฟังก์ชัน2ตัวนี้มานะตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว Bluetooth QCC 3034นะครับเขาให้ติดเครื่องมาให้เลยครับคุณไม่ต้องไปสรรหาซื้อโมดูลมาต่อแยกให้เปลืองตังค์ให้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผมตัวนี้มีมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยแล้วก็ฟังก์ชันตัวที่2นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเขาสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมป์เพื่อปรุงแต่งสัญญาณเสียงได้นะครับซึ่งทาง Wuxi ไม่เคยให้มาให้เลยเพิ่งให้ตัวนี้มาตัวแรกนะครับคุณสามารถจูนเสียงตัว RL นะครับผมให้กลางแหลมมันดีขึ้นได้ปรับเปลี่ยนโทนได้นะครับคุณสามารถจูนเสียงลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับให้มันนุ่มให้มันแข็งให้มันหนักให้มันพอดีอะไรคุณทำได้หมดเลยนะครับโดยราคาของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ประมาณสัก 1,300 บาทกว่าๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้ออยู่นะครับผมแต่ว่าจะดีไหมเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันครับอันดับแรกเรามาดูในส่วนของหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับหน้าตาตัวกล่องก็เป็นกล่องลังกระดาษสีขาวนะครับไม่ได้สกรีนอะไรมาเลยนะติดสติ๊กเกอร์แค่บ่งบอกชื่อรุ่นนะครับแล้วก็รายละเอียดเพียงเล็กน้อยนะครับตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดข้างในให้ดูนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างอันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวถุงของแถมนะครับโดยของแถมเขาก็จะให้ตัวไขควงมานะครับผมจะเป็นไขควงสีส้มแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นตัววอลลุ่มนะครับซึ่งเขาจะให้มาอยู่5ปุ่มนะครับผมเนื่องจากว่าเขามีอยู่5วอลเอาไว้ปรับจูนอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งปุ่มก็เป็นปุ่มพลาสติกชุบโครเมียมปกติของทาง Wuxi เองนะครับของแถมก็มีแค่เท่านี้นะมันหายไปอย่างหนึ่งนะครับมันจะหายไปในส่วนของตัวปลั๊ก DC นะครับผมตัวนี้ไม่ได้ให้มานะปกติรุ่นอื่นเขาจะให้มานะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนะแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นถุงใส่แผ่นเพจด้านบนแล้วก็แผ่นเพจด้านล่างนะครับอันนี้ผมลืมแจ้งนิดหนึ่งนะครับตัว aptX1 เขาจะมีอยู่2โมเดลนะโมเดลแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มวอลลุ่มติดเครื่องนะครับผมซึ่งเป็นโมเดลที่ผมได้มาอีกโมเดลหนึ่งจะเป็นโมเดลที่เขาย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับซึ่งโมเดลที่ปุ่มติดเครื่องเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าตัวที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับคุณก็เลือกซื้อให้มันเหมาะสมนะครับว่าคุณเอาไปใช้งานแบบไหนเอาไปตั้งธรรมดาฟังเพลงหรือจะเอาไป DIY ลงตู้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับก็ในส่วนของตัวถุงแผ่นเพจด้านบนแผ่นเพจด้านล่างเขาก็จะใส่ในส่วนของตัวถุงกันไฟฟ้าสถิตมาให้นะเดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูนะครับเขาก็จะให้ชุดน็อตแล้วก็ชุดตัวขาทองเหลืองมาด้วยนะอยู่ในซองเอาไว้ขันยึดแผ่นเพจด้านบนแผ่นเพจด้านล่างนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของตัวแผ่นเพจด้านบนนะก็สกรีนชื่อแบรนด์ชัดเจนนะครับ Wuxi Audio ชื่อรุ่นกำลังขับนะครับนี่เป็นแอมแบบ 2.1 Channel ในส่วนของตัวปุ่มด้านหน้าก็มีสกรีนมาให้หมดเลยนะครับตามนี้เลยด้านหลังก็มีมาให้ครบๆนะครับนี่ก็คือทีเด็ดนะ Bluetooth Qualcomm QCC 3034ครับประมาณนี้แล้วก็ของแท้นะครับจะมีตัว Serial Number ติดมาทั้งตัวแผ่นเพจด้านบนแผ่นเพจด้านล่างนะอันนี้ก็คือแผ่นเพจด้านล่างนะครับนี่ Serial Number ติดให้มาครบๆนะบอกข้างหน้าข้างหลังนะครับอันนี้อยู่ทางฟอนต์นะประมาณนี้ครับแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวแอมจิ๋วนะครับแอมจิ๋วก็จะอยู่ในซองกันกระแทกแบบนี้เลยนะ
อันนี้ก็คือหน้าตาในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขนาด Dimension ก็ตามรูปเลยครับโอเคครับในคลิปนี้ผมก็จะพูดอยู่4เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันการใช้งานครับว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้ให้ฟังก์ชันอะไรมาใช้งานบ้างเรื่องที่2ก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดนะครับว่าเขาให้ IC เบอร์ไหนมาบ้างแล้วก็เรื่องที่3นะครับจะเป็นในส่วนของตัวลูกเล่นพิเศษที่แอมป์จิ๋วตัวนี้มีมาให้นะครับว่ามีลูกเล่นอะไรแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับเรื่องที่4เรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเอาไปเทสเสียงให้ดูนะครับผมว่าคาแรคเตอร์เสียงของตัวแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันจะออกมาประมาณไหนครับในส่วนของตัวเรื่อง4เรื่องก็จะมีประมาณนี้ครับโอเคครับมาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานโดยฟังก์ชันการใช้งานตัวแรกที่ผมจะยกมาก็จะเป็นในส่วนของการ input สัญญาณครับซึ่งการ input สัญญาณของแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับเขาจะรองรับอยู่ทั้งหมด2ช่องทางนะช่องทางแรกจะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธครับเขาจะใช้ชิปบลูทูธของทาง Qualcomm ครับในรหัส QCC 3034ซึ่ง QCC 3034จะมีลูกเล่นพิเศษนะครับก็คือว่าเขารองรับตัวโคเด็กหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น SBC AAC aptX aptX LL แล้วก็ตัว aptX HD นะครับจะเห็นได้ว่าขาดแค่ตัว LDAC ที่เขาไม่รองรับนะครับเนื่องจากว่าตัว LDAC จะอยู่บนตัว QCC 5125ครับแล้วก็ตัวบลูทูธจะเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับแล้วยังไม่หมดนะครับเขาจะให้ตัวเสาอากาศติดตัวแผ่น PCB มาให้ด้วยนะครับคุณไม่ต้องไปต่อเสาอากาศแยกก็ใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณเอาไปใช้งานแล้วเจออาการอับสัญญาณนะครับเขาก็มีจุดเชื่อมต่อเสาอะเทนาให้ด้วยนะคุณก็ไปซื้อเสามาเชื่อมต่อตรงนี้ลงได้เลยนะครับมันจะได้ระยะรับสัญญาณบลูทูธที่ไกลมากขึ้นนะแล้วยังไม่หมดนะครับเขาจะให้คู่กับชิปแดกมาด้วยนะครับซึ่งชิปแดกก็จะเป็นรหัส PCM 5102A ครับเอาง่ายๆก็คือว่าชิปบลูทูธ QCC 3034แล้วก็ตัว PCM 5102เนี่ยก็จะเป็นตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธไอตัว ZK QCC 3034นะครับจะเหมือนเอาตัวนั้นเนี่ยยัดลงมาบอร์ดตัวนี้นะครับผมซึ่งราคาของบอร์ดตัวนั้นก็ราคาประมาณสัก400กว่าบาทเลยนะก็ถือว่าสมราคาแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับแล้วก็ช่องทาง Input ช่องทางที่2นะครับจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะเนี่ยจะเป็นช่องทางแบบอนาล็อกนะครับก็คือว่าเป็นแจ็ค AUX 3.5 มิลนะก็คือว่าให้คุณต่อสัญญาณจากตัวมือถือจากคอมพิวเตอร์จากมิกเซอร์เอามาเสียบช่องนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ครับก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะครบนะครับจะเห็นได้ว่าขาดแค่ตัว USB ครับแต่ว่าคุณไม่ต้องเสียใจนะครับเขามีจุดให้เชื่อมต่อ USB ด้วยนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเชื่อมต่อได้นะเนื่องจากว่าก็มีคนเคยเชื่อมต่อบนพวกแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 นะครับเดี๋ยวผมจะขอยกโพสต์ของท่านการมานะครับผมก็ต้องขอกรุณายืมโพสต์ของท่านการมาด้วยนะเนื่องจากว่าท่านการแบบว่าบอกตำแหน่งจุดนะครับผมว่าแต่ละจุดเป็นตำแหน่งอะไรบ้างคุณก็ดูตามนี้เลยนะครับก็น่าจะคล้ายๆกับกรณี TB21 นะครับผมที่ใครอยากจะใช้งานตัว USB Flash Drive คุณก็แค่ไปจัมตรงนี้นะครับผมออกเป็นตัวเต้ารับ USB นะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าไอตัว ZK QCC 3034เขาจะรองรับไอตัว USB ตรงนี้เป็นตัว Flash Drive โหมดหรือว่าเป็นตัว DAC โหมดนะครับที่เอาไว้ต่อกับคอมนะอันนี้คุณต้องไปลองต่อเองนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าจุดด้านบนนะครับเขาจะมีให้อีก4จุดนะครับผมที่จะเขียนว่าตัว P6 นะซึ่ง4จุดตรงนี้นะครับจะเอาไว้เชื่อมต่อตัวสวิตช์นะครับผมจะมีตัวสวิตช์ Play Pause สวิตช์ปุ่มเพลงถัดไปแล้วก็ลดเสียงนะครับจะอยู่ที่เดียวกันนะแล้วก็อีกสวิตช์หนึ่งนะครับจะเป็นตัวถอยหลังเพลงแล้วก็ตัวเพิ่มเสียงนะครับผมวิธีการเชื่อมต่อก็ตามไดอะแกรมตรงนี้เลยครับก็ถือว่ามี Input ที่ใช้งานแบบว่าได้เลยเนี่ย2อย่างแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคุณต้องไปลองดูนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเนาะในส่วนของการอินพุตสัญญาณก็มีประมาณนี้ครับโอเคครับมาดูในส่วนของตัวฟอนต์พาเนลกันเลยนะครับฟอนต์พาเนลก็จะเป็นจุดของไอตัวปุ่ม Volume VR ที่เอาไว้ปรับ preset เขาอยู่กันนะครับเดี๋ยวผมจะขอหยิบไอตัวแผ่นเพจด้านบนมาวางให้ดูนะว่าแต่ละปุ่มคือปุ่มอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้ดูนะซ้ายสุด
2 ปุ่มนี้นะครับผมจะเป็นของลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Frequency EQ ของซับวูฟเฟอร์เอาไว้ปรับความนุ่มความแข็งของตัวลำโพงซับนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มวอลลุ่มของซับวูฟเฟอร์เอาไว้ปรับความดังของตัวลำโพงซับส่วน2ปุ่มนี้จะเป็นของลำโพง RL Channel นะครับปุ่มนี้เอาไว้ปรับเสียงแหลมปุ่มนี้เอาไว้ปรับเสียงเบสนะครับส่วนปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่ม Main Volume ครับจะทำหน้าที่เป็นปุ่มปิดเปิดในตัวแล้วก็จะเป็นปุ่มเอาไว้เพิ่มเสียงโดยรวมทั้งตัวลำโพงซับแล้วก็ตัวลำโพง RL นะถ้าหากว่าคุณหมุนลงมาสุดนะครับมันจะเป็นการปิดเครื่องนะครับถ้าหากว่าคุณจะเปิดเครื่องคุณก็แค่หมุนตามเข็มขึ้นไปดังแป๊กมันก็จะเป็นการเปิดเครื่องแล้วก็จะเป็นการเพิ่มลดเสียงนะครับถ้าหากคุณหมุนทวนเข็มสุดปุ๊บดังแป๊กก็คือการปิดเครื่องนะประมาณนี้ครับสำหรับตัวฟอนต์พาเนลแล้วก็มันจะมีจุดตัว LED ของตัวไฟแสดงสถานะให้ด้วยนะครับจะอยู่ตรงมุมนี้นะจะเห็นได้ว่าแอมจิ๋วตัวนี้เขาจะไม่มีปุ่มเปลี่ยนโหมด Input นะครับเนื่องจากว่าแอมจิ๋วบางตัวเขาสามารถกดตัวปุ่มเมนลงไปได้นะแต่ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาจะไม่สามารถกดตัวปุ่มเมนลงไปได้นะครับเวลาคุณจะเปลี่ยนโหมดคุณต้องทำแบบนี้นะครับสมมุติว่าคุณต่อบลูทูธแล้วก็ต่อ AUX เล่นเพลงไปพร้อมกันแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันจะเลือกใช้งานตัวบลูทูธก่อนนะครับถ้าหากว่าคุณจะใช้งาน AUX คุณก็ต้องมายกเลิกบลูทูธนะครับก็คือว่ามันจะยึดบลูทูธเป็นตัว priority ระดับ1นะครับผมก็คือว่ามันจะเลือกใช้งานบลูทูธก่อนถ้าคุณจะใช้งาน AUX คุณก็ต้องยกเลิกบลูทูธเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัวฟอนต์พาเนลก็มีประมาณนี้แหละโอเคครับเรามาดูในส่วนของตัว Back I/O Panel กันเลยนะครับ Back I/O Panel ก็จะเป็นจุดเอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับซ้ายสุดก็จะเป็นในส่วนของตัวช่อง AUX 3.5 มิลแบบว่า Input นะครับผมอันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น Terminal เอาไว้เชื่อมต่อตัวลำโพงนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยงนะ2ช่องนี้นะครับจะเอาไว้เชื่อมต่อตัวลำโพงด้านขวาครับ2ช่องตรงกลางก็เอาไว้เชื่อมต่อตัวลำโพงด้านซ้าย2ช่องตรงนี้ก็เอาไว้เชื่อมต่อตัวลำโพงซับนะครับก็มีขั้วบวกขั้วลบให้ดูนะครับอย่าเชื่อมต่อผิดนะมันจะเป็นการกลับเฟสนะครับส่วน2ช่องสุดท้ายนะครับจะเอาไว้เชื่อมต่อตัวไฟเลี้ยงนะครับซึ่งการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงคุณสามารถเชื่อมต่อเข้าเทอร์มินอลตรงนี้หรือว่าเข้าแจ็ค DC ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผมเลือกใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่งนะซึ่งเขาจะมีไดโอดกันต่อขั้วผิดให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวแจ็ค DC ตรงนี้จะเป็นแจ็ค DC ขนาด 5.5 คูณ 2.5 นะครับเวลาคุณจะหาตัวแจ็ค DC มาใช้งานคุณก็ต้องดูดีๆนะครับเนื่องจากว่าไอตัวเขี้ยวที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะใหญ่กว่าไอพวกของ TB นะครับผมไอเนี้ยมันจะใหญ่กว่ามันจะใหญ่เหมือนในตัว AS21P นะครับแล้วก็ตัว DAS A1 นะครับมันจะไม่เล็กเหมือนในพวก HT หรือว่าตัว AS นะครับผมอันนี้ก็ดูดีๆนะแล้วก็ในส่วนของการรองรับค่า Impedance นะครับตัว L เขาจะลงได้ต่ำสุด3โอห์มนะ3-4 โอห์มใช้ได้หมดนะครับส่วนตัวลำโพงซับเนี่ยเขาจะลงได้ต่ำสุด2โอห์มนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยงนะครับเขาจะรองรับไฟเลี้ยงที่เป็น DC บวกลบนะตั้งแต่ย่าน12โวลต์ถึง30โวลต์นะครับถ้าหากคุณอยากได้กำลังขับแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่400วัตต์คุณต้องใช้งานที่ไฟ30โวลต์นะเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของตัว IC อีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back I/O Panel ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับเหมือนแอมจิ๋วทั่วไปเลยโอเคครับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานก็หมดไปเพียงเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวต่อมาผมจะแกะฮีทซิงค์กันก่อนนะครับแล้วก็ผมจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ของตัว IC ต่างๆที่อยู่บนบอร์ดตัวนี้ให้ได้ดูกันครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะตัวฮีทซิงค์กันก่อนเนาะโอเคครับผมก็ได้ทำการแกะตัวฮีทซิงค์ออกมาเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวฮีทซิงค์ก็มีขนาดใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนามากนะครับซึ่งผมเอาไปลองมาใช้งานดูแล้วความร้อนมันไม่มีปัญหานะครับมันคุมความร้อนได้อยู่หมัดเลยแล้วเขาจะทาตัวซิลิโคนมาให้ด้วยนะครับผมเช็ดออกแล้วนะอันเนี้ยประมาณนี้ครับในส่วนของตัว IC เขาจะให้มาอยู่2ตัวนะครับโดย IC ทั้ง2ตัวเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ซึ่งทั้ง2ตัวก็แยกหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนครับตัวขวาเขาจะต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอไปขับในส่วนของตัว RL Channel ส่วนตัวซ้ายเขาจะต่อวงจรมาเป็นโมโนเอาไปขับในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์ตัวเดียวนะครับก็คือว่ามันแยกกันขับนะโดย IC ทั้ง2ตัวก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ก็ TPA 3221ครับซึ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นเบอร์นี้บนแอมจิ๋วของทางวูชิเป็นรุ่นแรกนะครับผมรุ่น ZK APTX 1เนี่ยใช้ IC ตัวนี้เป็นตัวแรกเลย
เดาว่าอนาคตน่าจะมีรุ่นหลังๆที่ใช้ IC เบอร์นี้ตามมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Data Sheet ของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับ IC เบอร์นี้ก็จะผลิตโดยบริษัทเท็กซัสนะครับผมเป็นบริษัทเดียวกับที่ผลิตตัว IC TPA 3116 D2 หรือจะเป็นพวก TPA 3251 3255นะครับที่ใช้อยู่กับแอมจิ๋วของวูชิหลายๆตัวเลยนะแล้วก็ IC เบอร์นี้นะครับจะเป็น IC Class D นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกำลังขับของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับเริ่มต้นที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนนะถ้าหากว่า IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอนะครับเอาไปลงที่4โอห์มนะครับเขาก็จะได้กำลังขับสูงสุดต่อข้างอยู่ที่100วัตต์นะครับผมก็คือว่าขับได้ข้างละ100วัตต์นะแล้วก็ถ้าหากว่า IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเช่นกันนะครับเอาไปลงที่3โอห์มเขาก็จะได้กำลังขับที่เพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ข้างละ130วัตต์ครับแล้วก็ถ้าหากว่า IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นโมโนนะครับผมจะเหมือนแอมจิ๋วตัวเนี้ยที่เอาไว้ขับซับตัวเดียวเนี่ยถ้าหากเอาไปลงที่2โอห์มนะครับเขาก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่200วัตต์เลยนะครับแล้วก็เรามาดูที่ค่าความเพี้ยน 1% นะครับถ้าหากว่า IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเอาไปขับที่4โอห์มก็จะได้อยู่ที่ข้างละ80วัตต์นะครับแล้วก็ถ้าหากว่า IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเช่นกันนะครับแล้วก็เอาไปขับที่3โอห์มก็จะได้ขึ้นมานะครับผมอยู่ที่ข้างละ100วัตต์แล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าหากว่า IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นโมโนเอาไปลงที่2โอห์มนะครับมันก็จะได้กำลังขับอยู่ที่160วัตต์เลยนะครับผมแต่ว่ากำลังขับที่บอกไปนะครับคุณต้องใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่30โวลต์นะครับไม่ใช่ว่าใช้ไฟเลี้ยง12โวลต์แล้วมันจะใช้งานได้นะซึ่ง IC ตัวเนี้ยเขาจะรองรับตัวไฟเลี้ยงจริงๆนะครับอยู่ที่7ถึง30โวลต์นะครับแต่ว่าไฟเลี้ยงที่บอร์ดตัวนี้เขาใช้งานได้ก็คือว่า12ถึง30โวลต์นะครับผมแนะนำให้ใช้ไปเลยครับ28ถึง30โวลต์นะครับคุณจะได้กำลังขับสูงสุดของตัว IC เบอร์นี้ครับถัดมาผมก็จะให้ดูในส่วนของตัว IC op amp ที่อยู่ตรงภาคปีนะครับซึ่งเขาจะให้ IC op amp ที่ไว้ปรุงแต่งสัญญาณเสียงมาอยู่4ตัวครับ1 2 3 4ซึ่งทั้ง4ตัวก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ก็ NE5532P ครับของทางบริษัทเท็กซัสพวกนี้ก็เป็น IC op amp ราคาถูกครับตัวละไม่กี่10บาทเองแต่ว่าความพิเศษของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับเขาสามารถถอดเปลี่ยน op amp ทั้ง4ตัวนี้เพื่อจูนแต่งสัญญาณเสียงใหม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่าเขาจะให้ IC op amp ที่มันเป็น IC ตัวใหญ่นะครับแล้วก็จะให้ตัวซ็อกเก็ตมาด้วยนะคุณสามารถถอดเข้าถอดออกเพื่อจูนแต่งสัญญาณเสียงได้นะครับโดย IC op amp 2ตัวนี้นะครับจะเป็นของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะถ้าหากว่าคุณอยากได้ซับที่แข็งมากขึ้นที่นุ่มมากขึ้นนะครับผมที่ลึกมากขึ้นแล้วก็ลั่นมากขึ้นเนี่ยคุณสามารถหา op amp ที่เด่นทางเสียงนั้นๆมาถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็2ตัวนี้นะครับจะเป็นของตัวลำโพง RL นะครับถ้าหากว่าคุณอยากได้เสียงกลางที่มันอุ่นมากขึ้นที่มันหนามากขึ้นหรืออาจจะอยากได้ตัวเสียงสูงที่มันแหลมใสเคลียร์มากขึ้นคุณก็สามารถหา IC op amp ที่เด่นทางด้านเสียงนั้นๆมาถอดเปลี่ยนได้นะครับซึ่ง IC แต่ละตัวเนี่ยผมก็ได้ทำบทความไว้แล้วนะครับคุณก็ไปดูได้นะเนื่องจากว่าผมเขียนบทความไว้นะครับว่า IC op amp ที่ผมเคยลองไปแล้วมันราคาไม่แรงเนี่ยตัวไหนมันให้เสียงยังไงนะครับผมเนื่องจากว่าบางตัวมันก็เหมาะเอามาทำซับบางตัวมันก็เหมาะเอามาทำตัวลำโพง RL นะครับผมที่มันเป็นเสียงกลางสูงนะผมก็ได้ทำไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับแล้วก็การถอดเปลี่ยน op amp ของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับเขาจะรองรับตัว op amp ที่เป็นแบบชนิด dual นะครับผมคุณก็ไปซื้อตัว dual มาถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าหากว่าคุณจะใช้ซิงเกิลมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าคุณต้องใช้ผ่านตัวแปลงครับถ้าหากว่าใครอยากจะรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการถอดเปลี่ยน op amp ผมก็ได้ทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับผมคุณก็ไปดูในคลิปด้านนั้นได้นะครับผมอธิบายไปละเอียดครับว่า IC op amp มันคืออะไรมันมีกี่ชนิดถอดเปลี่ยนยังไงนะครับผมอธิบายไว้หมดเลยเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะทำคลิปถอดเปลี่ยน op amp ของแอมจิ๋วตัวนี้เป็นคลิปยากอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าผมจะลองหลายๆเบอร์ให้ได้เห็นความแตกต่างครับว่ามันจะต่างจากของเดิมประมาณไหนครับสำหรับ IC op amp ก็มีประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมาผมจะให้ดูในส่วนของตัวคาปาคัมปิ้งสัญญาณนะครับผมเขาจะให้มาอยู่1 2 3 4 5 6 7 8ครับซึ่งน่าจะเป็น IC Audio Gate นะครับแต่ว่ายี่ห้อก็ตามนี้เลยครับ
ส่วนขนาดที่เขาให้มานะครับผมจะเป็นขนาด10ไมโครฟาราด50โวลต์นะซึ่งคาปาที่มันเป็นสีน้ำเงินม่วงๆทั้ง1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ทั้ง8ตัวนี้นะครับเขาน่าจะใช้แทนตัวเขียวๆของทางนิจิคอนนะครับเนื่องจากว่าทางโรงงานนิจิคอนน่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะเขาก็เลยใช้คาปาตัวเนี้ยแทนคาปาสีเขียวนะครับเนื่องจากว่าผมเคยเห็นตัว AS21P ที่มันเป็นล็อตใหม่ๆเขาจะใช้คาปาตัวนี้แทนในตัวสีเขียวของทางนิจิคอนครับแล้วก็เขาจะให้คาปาที่เป็นคาปาฟิล์มมาด้วยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ1 2 3 4 4ตัวนะครับส่วนเบอร์ก็ตามนี้เลยประมาณนี้ครับแล้วก็จะพามาส่องในส่วนของตัวคาปาสำรองไฟภาคขยายตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวจะงัดให้ดูซึ่งเขาก็ให้ของทางนิจิคอนมานะครับในส่วนของตัวขนาดก็ 6,800 ไมโครฟาราด35โวลต์นะประมาณนี้ครับก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่แต่ว่าถ้าหากใครจะโมเพิ่มก็ได้ครับใส่ตัว10,000ไมโครฟาราดไปก็ได้นะแล้วก็เขาจะให้คาปาโซลิดมาด้วยนะครับ1 2 3 4 5ที่อยู่ตรงภาคลดแรงดันไฟนะเขาก็จะให้ขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด35โวลต์ครับแล้วก็ในส่วนของตัวภาคลดแรงดันไฟนะครับเขาก็จะให้ IC ลดแรงดันไฟตัวนี้มาครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็ IC ลดแรงดันไฟอีกตัวหนึ่งนะครับจะอยู่ตรงนี้นะเบอร์ก็ตามนี้เลยครับประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนของตัวขดลวดกองไฟนะครับเขาก็ให้มาอยู่3คู่นะครับประจำแต่ละ Channel นะคู่นี้ก็เป็นของตัว Channel ซับคู่นี้ก็เป็นของตัว Channel เสียงด้านซ้ายลำโพงด้านซ้ายส่วนคู่นี้ก็เป็นของ Channel ตัวลำโพงด้านขวานะครับผมจับคู่มาเลยจะเป็นขดลวดตัวใหญ่นะครับเหมือนที่อยู่บนพวก AM จิ๋ว ZK-AS21P ที่มันเป็นAM จิ๋วที่มีกำลังขับเยอะๆนะครับผม 1,200 วัตต์ตัวนั้นแหละเขาก็จะใช้ตัวขดลวดเหมือนกันนะครับเบอร์ก็ตามนี้เลยแล้วก็คาปาภาคกองไฟนะครับเบอร์ก็ตามนี้เช่นกันครับประมาณนี้ครับสำหรับแอมจิ๋ว aptX A1 ครับส่วนด้านล่างก็จะมีแบบนี้เลยครับผมจะเห็นได้ว่ามันโล่งๆครับเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนมากเขาจะอยู่ด้านหน้านะครับมีสกรีนชื่อแบรนด์ชื่อรุ่นแล้วก็ช่องเชื่อมต่อต่างๆนะครับเดี๋ยว2ช่องนี้ผมจะอธิบายเรื่องลูกเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ถือว่างานค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีวาง IC บางตัวมันเบี้ยวๆบ้างนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์โอเคครับมาดูเรื่องที่3กันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องลูกเล่นการใช้งานโดยลูกเล่นการใช้งานที่เขาให้มานะครับเขาจะมีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าอย่างเดียวของเขาเนี่ยสามารถต่ออุปกรณ์ได้หลากหลายรูปแบบมากครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับผมถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัวรับสัญญาณบลูทูธ QCC 3034คุณก็สามารถหาตัวรับสัญญาณที่มันดีมากกว่านี้มาต่อเข้าได้เช่นกันนะครับหรือว่าถ้าหากคุณจะใช้ในส่วนของตัวปีไมค์คุณก็สามารถนำปีไมค์มาใช้ร่วมกับแอมจิ๋วตัวนี้ได้เลยนะครับมันจะต่อง่ายมากนะครับผมซึ่งวิธีการเชื่อมต่อคุณต้องมาใช้งานในส่วนของตัว3พิน2ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับถึงจะใช้งานได้นะครับถ้าเป็นแอมจิ๋วปกติทั่วไปที่ไม่มี3พินด้านล่าง2ช่องตรงนี้นะครับคุณก็ต้องไปจัมป์ผ่านในส่วนของตัวพวกขาตัว R ขาตัว C กันเอาเองนะครับแต่ว่าแอมจิ๋วตัวนี้คุณไม่ต้องไปจัมป์อะไรมากมายครับคุณแค่ต่อสัญญาณเข้าออกนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการที่มาที่ไปของตัว3พินตรงนี้ให้ฟังกันนะครับว่ามันมีหน้าที่อะไรใช้งานยังไงนะครับอันดับแรกนะครับผมต้องพูดให้เห็นภาพกันก่อนเนาะตัวสัญญาณเสียงนะครับมันจะออกมาจากตัวชิปบลูทูธแล้วก็ตัวชิปแดกนะครับวิ่งไล่ลงมาตามขอบนะครับผ่านในส่วนของตัว3พินช่องแรกนะครับผมแล้วก็กระโดดเข้ามายังตัวสวิตช์3ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้ามายังในส่วนของตัวช่อง3พินด้านล่างนะครับจากนั้นก็ค่อยเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีนะครับถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้งานตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับเราก็ต้องมาตัดตัวสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องออกก่อนนะครับวิธีการตัดก็ให้คุณสับสวิตช์ในส่วนของตัว3อันตรงนี้ลงนะครับผมมันจะเป็นการตัดสัญญาณออกนะครับก็คือว่าตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องเนี่ยมันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับตัวสัญญาณตัวภาคปีด้านล่างแล้วนะครับผมก็คือว่ามันจะแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงเลยครับก็คือว่าให้คุณนำตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกเนี่ยเชื่อมต่อมาเข้าช่องด้านล่างได้เลยนะครับเนื่องจากว่าช่องด้านล่างมันเป็นสัญญาณ Input ของตัวภาคปีนะครับส่วนช่องด้านบนนะครับมันก็จะเป็นสัญญาณออกจากตัวชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องนะครับในกรณีที่คุณอยากจะเชื่อมต่อตัวปีใหม่นะครับก็ให้คุณนำตัวปีใหม่มาเชื่อมต่อส่งสัญญาณเข้าด้านล่างเลยนะครับถ้าหากว่าปีใหม่ของคุณมีบลูทูธนะมันจะคล้ายๆกับกรณีใช้งานบลูทูธแยกนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณอยากจะใช้งานบลูทูธเดิมๆนะครับปีใหม่คุณไม่มีบลูทูธอะไรแบบนี้คุณก็สามารถเอาสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับวิ่งออกจากช่องด้านบนไปเข้าในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็เอาสัญญาณออกจากตัวปีใหม่วิ่งกลับมาเข้าในส่วนของตัวด้านล่างได้เลยนะครับเอาง่ายๆก็คือว่าถ้าหากคุณจะใช้งาน2ช่องตรงนี้นะครับคุณต้องมาสับสวิตช์3ตัวนี้ลงก่อนนะครับมันจะเป็นการตัดสัญญาณตัวสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องออกจากตัวภาคปีนะครับมันจะไม่วิ่งลงมาด้านล่างนะมันจะต่อบลูทูธไม่มีเสียงนะครับมันจะเสียบ AUX ไม่มีเสียงนะเนื่องจากว่าบลูทูธแล้วก็ AUX เนี่ยมันต้องมาผ่านชิปบลูทูธนะครับผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการต่อใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้พูดให้เห็นภาพพูดให้เห็นหลักการเนาะแต่จะเห็นได้ว่าแอมจิ๋วตัวนี้เขาจะไม่มีช่องซับเอาให้เหมือนแอมจิ๋วรุ่นใหม่ๆของทางวูชีนะครับอย่างตัว TB21F อย่างตัว HT213G หรือว่าจะเป็นตัว AS21P นะครับแอมจิ๋วพวกนั้นเขาจะมีช่อง3พินให้ด้านข้างนะครับเอาไว้เชื่อมต่อตัวซับเอาไปยังแอมจิ๋ว 1.0 หรือว่า 2.0 เอาไว้ขับซับช่วยแอมหลักนะครับผมเพราะว่าถ้าหากคุณไม่พอใจตัวแอมหลักที่เขาให้ซับมาเพียง200เนี่ยคุณก็สามารถหาไอ้พวกแอมจิ๋ว600 วัตต์ 1,000 วัตต์มาต่อเพื่อเล่นในส่วนของตัวซับช่วยแอมหลักได้เช่นกันนะครับแต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลนะครับเนื่องจากว่าแอมจิ๋ว ZK aptX 1เนี่ยเขาก็สามารถจัมป์สัญญาณซับเอาออกจากตัวภาคปีของเครื่องได้เช่นกันนะครับอย่างตัว TB21 ธรรมดาเนาะมันก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างตัว HT21 ธรรมดาก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเราต้องหาจุดจัมป์ให้ถูกนะครับซึ่งผมก็ขอยืมข้อมูลจากโพสต์ท่านการมานะครับซึ่งท่านการก็บอกจุดไว้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับส่วนจุดก็ตามนี้เลยนะครับผมคุณจะเห็นได้ว่า2จุดด้านบนที่เป็นเส้นสีขาวแล้วก็เส้นสีแดงนะครับมันจะเป็นจุดที่เป็นเส้นของตัว RL นะครับส่วนเส้นด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นจุดกาวนะครับในส่วนของตัวเส้นสีขาวแล้วเส้นสีแดงนะครับเขาจะไปจัมป์ที่จุด R35 แล้วก็ R42 นะครับซึ่งจุดตัวหลังบอร์ดเนี่ยมันจะไม่ใช่จุด R นะครับมันจะเป็นจุดของตัวC72 แล้วก็ C73 นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นขาที่ออกมาจากตัว R45 แล้วก็ R42 นะครับส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นกาวของตัวโวลูมนะครับผมหรือว่าคุณจะไปเชื่อมต่อกับตัวกาวของตัวแอมก็ได้ครับแล้วแต่คุณเลยนะประมาณนี้ครับสำหรับจุดเชื่อมต่อของตัวซับเอาครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากท่านการมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตไว้ให้ด้านล่างก็แล้วกันเนาะถ้าใครอยากจะเข้าไปดูใน2ตัวโพสต์เต็มๆของท่านการนะครับประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมเข้า2ช่องตรงนี้นะครับผมว่ามีวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรเนาะเพราะว่าผมอธิบายในส่วนของตัวทฤษฎีไปบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวหน้างานจริงกันเลยนะครับผมว่ามีวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรบ้างโ
โอเคครับมาดูวิธีการต่ออุปกรณ์เสริมของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับโดยอุปกรณ์เสริมที่ผมยกมาตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกครับถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัว QCC 3034คุณก็หาตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกมาต่อใช้งานได้นะครับอันนี้ผมก็จะหยิบตัว ZK QCC 5125นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นคาร์ดที่สูงกว่าตัว ZK QCC 3034นะวิธีการใช้งานอันดับแรกนะครับให้คุณมาตัดสัญญาณกันก่อนนะครับผมโดยการผลักสวิตช์3ตัวนี้ลงมาครับมันจะเป็นการตัดตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องออกจากตัวภาคปีด้านล่างนะครับจากนั้นก็ให้คุณเอาสาย3พินนะครับเชื่อมต่อสัญญาณออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผมซึ่งตัว ZK QCC ไม่ใช่ ZK QCC 5125เนี่ยมันจะเป็นช่อง Audio Out ที่อยู่ตรงกลางนะครับก็ให้คุณเชื่อมต่อตัว3พินเข้าช่องตรงนี้แล้วก็เอาสายสัญญาณนะครับเข้ามาเชื่อมต่อเข้าช่องด้านล่างได้เลยนะครับผมแค่นี้นะครับก็เสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับโอเคครับต่อมาผมก็จะนำตัวปีไมค์มาเชื่อมต่อกับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับซึ่งปีไมค์ที่ผมนำมาเชื่อมต่อจะเป็นปีไมค์ที่มีระบบบลูทูธภายในตัวนะครับรุ่น ZK DAM H1 นะครับผมคุณไม่ต้องใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องก็ได้นะครับถ้าหากว่าคุณใช้งานตัว ZK DAM H1 ตัวนี้นะครับในกรณีที่คุณจะใช้งานตัวปีไมค์ตัวนี้กับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับอันดับแรกก็ให้คุณสับสวิตช์3ตัวนี้ลงก่อนนะครับผมให้มันตัดสัญญาณตัวรับสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องออกก่อนเหมือนกรณีเมื่อกี้เลยนะครับจากนั้นก็ให้คุณนำสัญญาณออกจากตัว ZK DAM H1 นะครับผ่านช่อง3พินตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะเป็น3พิน RGL out นะตรงนี้จากนั้นก็ให้เข้าช่องด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมให้เข้าตรงตัวภาคปี Input แค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีใช้งานตัว ZK DAM H1 กับตัวแอมจิ๋วตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าหากคุณอยากจะใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องร่วมกับตัวปีไมค์ตัวนี้คุณก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับแต่ว่าคุณต้องใช้ผ่านตัวแปลงก่อนนะครับผมให้คุณหาตัวแปลงแบบนี้มาใช้งานนะมันจะเป็นตัวแปลงที่แปลง3พินเป็นตัว AUX หรือว่าเป็น RCA นะครับก็ให้คุณนำตัวแปลงนะครับผมเชื่อมต่อเข้าช่องด้านบนครับเนื่องจากว่าช่องด้านบนมันจะเป็นช่องส่งสัญญาณที่ออกจากตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องออกไปนะครับจากนั้นก็ให้คุณหาตัวสายที่มันเป็นสาย AUX to AUX มานะครับผมมันจะเป็นสายแบบนี้แล้วก็ให้เอาสัญญาณออกจากตัว AUX ตรงนี้มาเข้ายังตัว AUX input ของตัวปีไมค์นะครับแค่นี้ครับก็จะเป็นการใช้งานตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องร่วมกับตัวปีไมค์ที่มันมีบลูทูธแยกนะครับก็แค่นี้ครับวิธีใช้งานตัวปีใหม่ ZK DAM H1 ร่วมกับตัวแอมจิ๋ว aptX 1ถัดมาครับก็จะเป็นการใช้งานตัวปีใหม่ที่ไม่มีบลูทูธภายในตัวร่วมกับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมวิธีการใช้งานก็คล้ายกับตัวZK DAM H1 เลยนะครับแต่ว่าเราต้องหาตัวสัญญาณวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวปีใหม่ ZKM ตัวนี้กันก่อนครับอันดับแรกก็ให้คุณสับสวิตช์3ตัวนี้ลงก่อนนะครับเพื่อปิดในส่วนของตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้งานตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องร่วมกับปีใหม่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการต่อนะครับอันดับแรกก็ให้คุณเอาสัญญาณออกจากตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับผ่านช่องตัวด้านบนนะจากนั้นก็เอามาเข้าในส่วนของตัว Input ของตัวปีไมค์ ZKM นะครับในส่วนของตัว Input เขาจะอยู่ตรงช่องตรงนี้จากนั้นก็ให้เอา Output จากตัวปีไมค์นะครับมาเข้ายังตัวภาคปีด้านล่างนะครับผมแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการใช้งานตัว ZKM ร่วมกับตัวแอมจิ๋วตัวนี้โดยการใช้งานบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับ
หลักการก็คือว่ามันจะเป็นการปล่อยสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับแล้วก็เข้ามายังในส่วนของตัวปีไมค์นะครับแล้วก็เอาสัญญาณจากตัวปีไมค์กลับเข้าไปในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วนะครับมันจะเป็นการวนสัญญาณนะสัญญาณก็วิ่งตรงนี้มาเข้าตรงนี้แล้วก็วิ่งกลับมาเข้าตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็ในกรณีที่คุณไม่อยากใช้ในส่วนของตัวรับสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องคุณก็สามารถใช้คู่กับตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ให้คุณเปลี่ยนอินพุตของตัวปีไมค์นะครับมาเข้ายังตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับผมอันนี้ผมก็จะใช้ตัว ZK QCC 5125ส่งสัญญาณออกจากตัว output นะครับประมาณนี้ครับสัญญาณก็จะออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับวิ่งเข้าไปในส่วนของตัวปีไมค์แล้วก็สัญญาณจากตัวปีไมค์ก็วิ่งเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีผ่านช่อง3พินด้านล่างครับวิธีการใช้งานตัว ZK-Ampหรือว่าตัวปีไมค์ที่มันไม่มีบลูทูธภายในตัวร่วมกับแอมป์จิ๋ว ZK aptX 1ก็จะมีประมาณนี้ครับกรณีต่อมานะครับถ้าหากคุณอยากใช้งานพวกปีรถยนต์หรือว่าพวกปี7แบนด์คู่กับแอมป์จิ๋ว ZK aptX 1คุณก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็ในกรณีที่คุณอยากจะใช้งานในส่วนของตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องหรือว่าตัวบลูทูธแยกใช้งานได้หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องกันก่อนนะครับอันดับแรกก็อย่าลืมสับสวิตช์3ตัวนี้ลงมาก่อนนะครับให้มันตัดวงจรออกก่อนนะแล้วก็ให้คุณส่งสัญญาณออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับผมผ่านตัวแปลงนะตัวแปลงก็จะเป็นตัวแปลง3พิน to RCA to AUX แบบนี้นะครับผมก็ต่อเข้าช่องด้านบนนะจากนั้นก็ให้ใช้ตัวสาย RCA นะครับสาย RCA ขาวแดงที่เป็น RCA to RCA ครับก็จ้ำสัญญาณกับตัวแปลงนะจากนั้นก็เอาสัญญาณเข้ามาในส่วนของตัว Input ของตัวปีรถยนต์นะครับผ่าน AUX หรือว่า CD ก็ได้นะครับผมอันนี้ผมจะเอาผ่านตัว AUX นะจากนั้นก็ให้ทำการดึงสัญญาณจากตัวฟอนต์หรือว่าเลียนะครับเลือกช่องไหนก็ได้นะเนื่องจากว่า2ช่องนี้สัญญาณเขาจะออกไปเป็นฟูลเลนจ์นะครับส่วนของตัวซับเขาจะออกแต่ตัวย่านซับเบสนะครับผมให้ใช้สัญญาณฟูลเลนจ์จากช่องฟอนต์หรือว่าเลียนะก็ให้ใช้ผ่านตัวแปลงเหมือนเดิมนะครับผมเนื่องจากว่าตัวแอมป์จิ๋วเขาจะใช้ตัวปลั๊กเป็นตัว3พินนะผมก็จะเอา3พินมาเชื่อมต่อเข้าด้านล่างนะครับผมที่มันเป็นตัวแปลงแต่ว่าตัวสาย RCA to RCA ผมหมดนะครับผมจะใช้ตัวสาย RCA to AUX นะครับผมเนื่องจากว่าตัวแปลงเขามี AUX ภายในตัวด้วยนะมันสามารถแปลงไปแปลงมาได้หมดนะครับแล้วก็ดึงสัญญาณออกจากช่องฟอนต์หรือว่าช่องเลียนะอันนี้ผมจะดึงออกจากช่องฟอนต์ก็แล้วกันแค่นี้นะครับผมก็จะเสร็จสิ้นวิธีการใช้งานแล้วสายมันจะลุงรังนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่ามันต่อหลายทอดเนาะเอาง่ายๆก็คือว่าสัญญาณนะครับผมมันจะออกจากชิปรับสัญญาณบลูทูธภายในเครื่องวิ่งเข้าไปในส่วนของตัว Input นะครับของตัวปีรถยนต์จากนั้นก็เอาสัญญาณออกจากช่องฟอนต์หรือว่าช่องเลียกลับมาเข้ายังช่องด้านล่างนะครับแต่ว่าการใช้งานแปลงไปแปลงมาแบบนี้อย่าลืมนะครับใช้ผ่านตัวแปลงนะหรือว่าอีกในกรณีหนึ่งนะครับถ้าหากคุณอยากจะใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับก็ให้คุณนำตัว Input นะครับผมเข้าไปยังตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกก็ได้เช่นกันนะครับสมมุติว่าตัวนี้ผมจะใช้ตัว ZK QCC 5125ผมก็เปลี่ยนแค่ Input ของตัวปีรถยนต์นะครับผมสมมุติว่าผมจะใช้ตัวบลูทูธแยกผมก็ส่งสัญญาณจากตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกวิ่งมาเข้าในส่วนของตัว Input ของตัวปีรถยนต์จากนั้นผมก็เอาสัญญาณออกจากตัวฟอนต์หรือว่าเลียกลับมาเข้ายังในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วได้เช่นกันนะครับผมหรือว่าอีกในกรณีหนึ่งนะครับยังไม่หมดนะถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้งานในส่วนของตัวปีไมค์ร่วมด้วยนะครับสมมุติว่าผมหยิบปีไมค์ตัว ZK-Amp มาก็แล้วกันถ้าผมอยากจะเชื่อมต่อตัวปีไมค์ ZK-Amp นะครับก็ให้เอาตัวเสียงไมค์นะครับผมไว้หลังตัวปีโทนก็ได้นะก็คือตัวปีรถยนต์นะครับ
ก่อนที่จะเข้ายังเป็นในส่วนของตัวแอมจิ๋วนะครับก็ให้เอาสัญญาณจากตัวปีรถยนต์เข้ามายังในส่วนของตัวปีไมค์ก่อนจากนั้นนะครับก็ให้เอาสัญญาณออกจากตัวปีไมค์วิ่งมาเข้าในส่วนของตัวแอมจิ๋วนะครับหลักการนะครับก็คือว่าเอาสัญญาณออกจากบลูทูธแยกนะวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีรถยนต์จากนั้นเอาสัญญาณจากฟอนต์หรือว่าเลียวิ่งเข้าไปในส่วนของตัวปีไมค์จากนั้นเอาสัญญาณจากตัวปีไมค์วิ่งเข้าไปในส่วนของตัวแอมจิ๋วนะครับในส่วนของการวนสัญญาณก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมันอาจจะดูลุงลังนะแต่ว่าถ้าคุณเข้าใจแล้วครับถ้าหากคุณเข้าใจนะคุณจะเข้าใจหลักการวิธีการวนสัญญาณนะครับผมก็คือว่าวนสัญญาณไปเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมาเข้าในส่วนของตัวช่องด้านล่างของตัวแอมจิ๋วนะครับผมวิธีการก็จะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเทสเสียงกันเลยนะครับว่าเสียงที่ได้จากแอมจิ๋ว ZK aptX 1 ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างโอเคครับเรามาดูในส่วนของการเทสเสียงเพลงกันเลยนะครับอันดับแรกผมก็จะให้ดูตัวเซตลำโพงที่ผมใช้เทสนะผมก็จะใช้กับตัวชุดลำโพงระบบ 2.1 Channel นะครับในส่วนของตัวตู้ลำโพงซ้ายขวาก็เป็นตู้2ทางทรงสูงครับโดยตัวดอกด้านบนจะเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วจากทางแบรนด์กิฟต์นะครับมีค่ามีแดนอยู่ที่8โอห์มนะส่วนดอกด้านล่างก็เป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์แพดออดิโอนะครับมีค่ามีแดนอยู่ที่8โอห์มเช่นกันโดย2ดอกผมจะมาขนานกันนะครับแต่ว่าดอกล่างผมจะต่อผ่านคาปากองเสียงแหลมไว้ครับเราก็เลยนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนครับก็คือว่าตู้ลำโพงซ้ายขวาตกตัวละ8โอห์มนะส่วนตู้ตรงกลางจะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์สูตรแบนพาร์ทลมหน้าดอกจากทางร้านพี่แบงค์ BJ Sound นะครับมีชื่อสูตรว่าสูตรน้ำเต้นครับที่มาของชื่อสูตรก็คือว่าเขาสามารถทำให้น้ำที่อยู่ในขวดที่วางอยู่หน้าพอร์ตเต้นตามจังหวะตัวเสียงเบสได้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้ครับผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าถ้าใครอยากจะดูในคลิปนี้ก็ได้นะครับผมมีโชว์น้ำเต้นให้ดูแน่นอนเลยแล้วก็ดอกซับที่อยู่ด้านในนะครับจะเป็นดอกซับขนาด 6.5 นิ้วของทาง HK ครับมีสกรีนตูดลำโพงว่าซูนะครับผมตัวนี้เป็นตัวสเปค100 วัตต์มีไว้เดียวอยู่ที่4โอห์มนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับผมจะใช้แหล่งจ่ายไฟจากสวิตชิ่ง12 โวลต์จ่ายไฟสูงสุด100 แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์นะจากทางแบรนด์ HP ครับแล้วก็เอามาผ่านตัวสเต็ปอัพ40 แอมป์ 1,800 วัตต์เพื่อเพิ่มแรงดันไฟนะครับผมก็เพิ่มแรงดันไฟจาก12 โวลต์ไปเป็น30 โวลต์นะเอาแบบว่าให้สุดสเปคเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอมจิ๋วนะครับผมก็จะอินพุตผ่านตัวบลูทูธนะในส่วนของตัว preset ที่ผมปรับไว้นะครับ frequency EQ ของ subwoofer ผมจะปรับไว้ประมาณสักบ่าย 2ในส่วนของตัว volume ของ subwoofer ผมปรับไว้ประมาณบ่าย 3ครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ IL Channel ผมก็ปรับไว้ที่ประมาณเที่ยงนะสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว main volume ผมก็ปรับไว้ที่เที่ยงเช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเทสเสียงเพลงกันเลยครับว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไงบ้าง
responsible for causing any ear damage. Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayaw! Balian pa be, balian! DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayaw! Balian pa be, balian! DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayaw! Balian pa be, balian! DJ Lovely. T1 Monster. Monster, DJ Java, Mixler, DJ Car, Remix.
yang Sonic Nak gunung awi yang Sonic Nak gunung awi yang Sonic DJ Roy Nak gunung awi yang Sonic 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 Monster DJ Java
เจ้าเลย Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on
โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องเสียงเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนนะครับผมก็จะดึงข้อมูลจากที่ผมเทสเมื่อกี้มาให้ได้ดูนะซึ่งการใช้พลังงานผมก็จะใช้ไฟอยู่ที่30โวลต์นะครับผมสูงสุดของแอมป์จิ๋วตัวนี้เลยซึ่งมันจะกินไฟเฉลี่ยประมาณสัก80 ถึง 150 วัตต์นะครับถ้าหากว่าเป็นเพลงที่แบบว่าไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับผมเป็นเพลงทั่วไปนะแต่ว่าจังหวะที่หนักจริงๆนะครับผมเบสมาเยอะๆมันจะพีคประมาณสัก 194.3 วัตต์นะครับถ้าหากว่าตีเป็นแอมป์ก็ประมาณสัก 6.49 แอมป์ที่ไฟ30โวลต์นะครับการกินไฟก็ถือว่าไม่ได้กินอะไรมากมายนะถือว่ากินไฟต่ำมากแต่ว่าได้ความดังที่ดังสุดๆเลยนะครับผมไม่เหมือนกับแอมป์จิ๋วบางตัวที่ผมเคยเทสไปนะบางทีกินไฟประมาณสัก200-220 วัตต์แต่ว่าได้ความดังไม่เท่านี้ก็มีนะครับอันนี้ผมมองว่าความดังที่ได้เนี่ยคุ้มค่ากับการกินไฟที่จ่ายไปนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องอุณหภูมิความร้อนของแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25องศานะเดี๋ยวผมจะชี้บอกแต่ละจุดนะครับว่าร้อนเท่าไหร่ในส่วนของตัว Heat Sink IC นะครับก็จะร้อนประมาณสัก 51.5 องศาถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวชิปบลูทูธนะครับก็จะร้อนประมาณสัก 38.7 องศาถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชิปแดกครับก็จะร้อนประมาณสัก 32.4 องศาถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวออฟแอมครับก็จะร้อนประมาณสัก 32.3 องศาถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาสำรองไฟตัวนี้ครับก็จะร้อนประมาณสัก 50.7 องศาถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวขดลวดฝั่งตัว RL นะครับก็จะร้อนประมาณสัก 52.2 องศาถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวขดลวดฝั่งตัวซับนะครับก็จะร้อนประมาณสัก 48.8 องศาถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเทอร์มินอลลำโพงนะครับก็จะร้อนประมาณสัก 42.4 องศาสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแจ็ค DC ไฟเลี้ยงครับก็จะร้อนประมาณสัก 37.6 องศาจากทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่าตัว L ฝั่งตัว RL นะครับจะร้อนที่สุดนะครับจะร้อนอยู่ที่ 52.2 องศาเนาะรองลงมาก็ตัว Heat Sink IC นะครับประมาณสัก 51.5 ความร้อนก็ไม่ได้ถือว่าสูงนะผมถือว่าอุณหภูมิค่อนข้างที่จะต่ำดีนะครับแต่ทุกคนจะเห็นอะไรทั้งแม่งใช่ไหมครับว่าตัว RL ทำไมมันร้อนกว่าซับใช่ไหมครับผมบอกได้เลยครับว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้ RL มันดังกว่าซับอยู่นิดนึงนะครับมันก็เลยทำให้ตัวขดลวด RL มันร้อนมากกว่าตัวขดลวดซับนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องอุณหภูมิก็หายห่วงครับผมไม่ต้องไปหาติดพัดลมนะครับผมอันนี้ก็ใช้งานเดิมๆผมก็มองว่าสบายนะถ้าเอาไปใช้งานนอกห้องแอร์ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก60องศากว่าๆนะครับซึ่ง60องศา IC พวกนี้มันทนได้สบายๆนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะร้อนมากเกินไปนะโอเคครับมาดูสรุปในส่วนของเรื่องเสียงกันเลยนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวความกว้างของมิติเวทีเสียงครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมานะความกว้างอยู่ในเกณฑ์กลางค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับถ้าสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงเนี่ยจะเพอร์เฟกต์มากนะครับผมแต่ว่าเท่านี้ผมมองว่าฟังนานๆไม่มีอึดอัดไม่มีล้าหูนะครับผมคุณฟังได้แบบว่าทั้งวี่ทั้งวันเลยครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับแอมป์จิ๋วตัวนี้ก็ถือว่าแยกได้เป็นชิ้นเป็นอันดีมากนะครับไม่ว่าจะจังหวะมาน้อยหรือว่ามาชุลมุนกันก็ยังไม่ได้ตีกันสเปะสปะครับแล้วก็ไม่ได้ตีกับเสียงคนร้องด้วยแล้วก็พวกเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์ขุดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนดีมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลยถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องครับเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องเนี่ยก็ถือว่าจัดมากนะครับผมคือมันดังมากครับมันดังแบบว่าดังสุดๆเลยแล้วก็เสียงเนี่ยมันจะติดไปทางโทนใสเคลียร์มากๆครับถ้าหากคุณชอบเสียงกลางเสียงคนร้องสไตล์เนี้ยคุณจะชอบเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณชอบเสียงสไตล์โทนแบบว่าเสียงกลางอุ่นๆหนาๆคล้ายๆกับไอ้พวก TB คุณอาจจะมองว่าแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเสียงกลางมันแห้งนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของคุณนะครับผมถ้าคุณเป็นคนชอบเสียงกลางที่ใสแสบหูเนี่ยอันเนี้ยตัวเนี้ยตอบโจทย์มากนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมของแอมป์จิ๋วตัวนี้ก็ถือว่าให้มาเยอะมากนะครับผมเยอะแบบสุดๆเลยแต่ว่าถ้าหากคุณปรับเยอะเกินไปมันอาจจะแหลมบาดหูอยู่เล็กน้อยนะครับผมให้คุณลด
ลงมาสักประมาณสัก9 โมง 10 โมงมันถึงจะพอดีนะครับผมอย่าไปปรับเยอะนะครับเนื่องจากว่ามันให้มาเยอะนิดหนึ่งนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับผมจะแยกเป็นตัว RL แล้วก็ตัวลำโพงซับนะในส่วนของตัวเบสของ RL นะครับก็ถือว่าเป็นเบสที่มีพอประมาณนึงนะครับผมก็พอฟังได้ให้ตัวเสียง RL มันมีมิติแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หนักสู้พวกแอม 2.0 นะครับอันนี้ก็ถือว่ามีเพื่อให้มันมีมิติเฉยๆนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์เสียงเบสของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์ของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมเบสมันจะติดไปทางโทนแข็งๆนะครับแข็งๆแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับผมเสียงมันจะคล้ายๆกับไอตัวHT21 นะครับผมคล้ายกับไอตัว HT21 2G HT21 3G เสียงเบสจะคล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แข็งสู้พวก HT นะครับมันจะซอฟต์ลงมานิดนึงแต่ว่ามันจะไปทางเดียวกันเลยนะครับถ้าคุณชอบเสียงเบสสไตล์นั้นน่ะคุณจะชอบแอมจิ๋วตัวเนี้ยแต่ว่าถ้าหากคุณชอบเสียงเบสนุ่มๆหน่อยคุณอาจจะไม่ได้ชอบแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูครับในส่วนของตัวสรุปเรื่องเสียงก็มีประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเกณฑ์ขยายครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมานะผมรู้สึกได้เลยครับว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันจะเจอปัญหาอันบาลานซ์อยู่สักเล็กน้อยนะครับผมก็คือว่าตัว RL มันจะดังมากกว่าตัวซับนะครับถ้าหากว่าคุณต่อค่าความต้านทานเท่ากันนะครับสมมุติว่า RL ผมต่อที่4 โอห์มซับผมต่อที่4 โอห์มผมจะรู้สึกได้เลยนะครับว่า RL มันจะดังกบซับสักเล็กน้อยนะครับผมคุณต้องเร่งตัววอลลุ่มซับให้มันมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นสักประมาณสักบ่าย 3หรือว่าอาจจะเร่งสักสุดวอลเลยนะครับมันถึงจะดังทันกันนะมันจะคล้ายๆกับกรณี HT22 นะครับที่ RL มันดังมากกว่าตัวซับนะครับซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาผมก็แนะนำว่าให้ต่อ RL ให้มีความต้านทานมากกว่าตัวซับนะครับผมสมมติว่า RL ต่อสักประมาณ 4-8 โอห์มส่วนตัวซับเนี่ยผมแนะนำให้ลงที่2 โอห์มเลยครับมันจะดังพอดีกันมันจะฟังได้แบบว่าไม่มีปัญหาอันบาลานซ์นะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนนะครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมานะการใช้งานแอมจิ๋วตัวนี้เดิมๆไม่ต่ออุปกรณ์พ่วงอะไรเลยนะครับก็ไม่เจอสัญญาณรบกวนเลยนะครับไม่เจออาการเสียงจีเสียงหอนเสียงช็อตหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวอาการเปิดตุ๊บนะครับผมไม่มีเลยครับอันนี้ก็ถือว่าทำวงจรทำกาวมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับถ้าหากว่าคุณเอาไปต่ออุปกรณ์เสริมแล้วเจอสัญญาณรบกวนเข้าแสดงว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ยมันมีกาวที่มันไม่ดีนะครับผมมันก็เลยทำให้สัญญาณรบกวนมารบกวนตัวแอมจิ๋วนะครับแต่ว่าเดิมๆแอมจิ๋วตัวเนี้ยไม่มีสัญญาณรบกวนเลยครับอันนี้ทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคสุดๆครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องคุณภาพเสียงโดยรวมนะครับผมมองว่า MG ตัวเนี้ยสอบผ่านนะคือรายละเอียดของเครื่องดนตรีดีมากนะครับผมแยกเป็นชิ้นเป็นอันชัดเจนสุดๆเลยแล้วก็เสียงกลางเสียงสูงเล่นเยอะๆไม่มีอาการแตกผ้าเหมือนแอมจิ๋วพวก HT นะครับ HT เนี่ยถ้าคุณเล่นเยอะๆนะครับคุณจะเจออาการเสียงแตกผ้าเลยนะส่วนเสียงเบสของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเบสไทยนิยมนะครับเนื่องจากว่าคนส่วนมากชอบเบสสไตล์แข็งๆฟังสนุกนะครับผมอันนี้คุณก็ต้องลองฟังว่าคุณชอบแบบนี้ไหมนะแล้วก็ข้อดีถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องตัวรับสัญญาณบลูทูธ QCC 3034ที่เขาให้มาครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งเลยนะถ้าคุณใช้งานตัวโคเด็ก aptX นะครับผมมันก็สามารถฟังเพลงได้เพราะขึ้นนะครับถ้าหากว่าคุณใช้ไฟล์เพลงที่มันมีบิตเรทสูงๆนะครับผมหรือว่าฟังกับพวกแอปสตรีมมิ่งดีๆนะครับมันจะทำให้ตัวไฟล์เสียงที่เขาส่งมาเนี่ยแบบว่าได้คุณภาพเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วก็ข้อดีถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการถอดเปลี่ยนออฟแอมนะครับผมมองว่าการถอดเปลี่ยนออฟแอมตัวเนี้ยให้มาแบบว่าดีสุดๆนะครับผมอยากได้มานานแล้วบนแอมจิ๋วของทางบูชิเขาก็ทำมาให้แล้วนะครับผมคุณสามารถปรับจูนเสียงได้ตามใจนึกเลยครับว่าคุณจะเอาเสียงเบสโทนไหนสไตล์ไหนคุณจะเอาเสียงกลางแหลมโทนไหนสไตล์ไหนคุณสามารถจูนได้ทุกอย่างเลยนะครับผมว่าแต่มีตังซื้อออฟแอมนะออฟแอมก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกกันแล้วกันเนาะข้อดีถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับความร้อนของแอมจิ๋วตัวนี้ก็ถือว่าคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมไม่เจอปัญหาเรื่องความร้อนเลยแล้วก็ข้อดีสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการใช้พลังงานครับผมมองว่าความดังต่อการกินไฟนะครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากครับคือไม่เปลืองไฟเล่นๆนะครับผมได้ความดังที่ค่อนข้างที่จะหนวกหูระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่ากินไฟแค่ประมาณ200 วัตต์เองอ่ะก็ถือว่าดีสุดๆเลยนะครับ
ข้อดีสุดท้ายก็จะอยู่ในส่วนของตัว2ช่องตรงนี้นะครับซึ่ง2ช่องตรงนี้มีมาให้ตั้งแต่โรงงานค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมเพราะว่าเราสามารถต่อพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกได้สามารถต่อปีไมค์แยกได้นะครับเราไม่ต้องไปหาจุดจ้ำสัญญาณเข้าเองนะครับอันนี้ดีงามมากครับสำหรับเรื่องข้อดีก็มีประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อเสียครับข้อเสียเรื่องแรกก็จะอยู่ในส่วนของตัวช่องต่ออุปกรณ์เสริมอย่างซับเอาครับซึ่งผมมองว่าน่าจะให้เป็นตัวซ็อกเก็ต3พินมาตั้งแต่โรงงานนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ให้มานะถึงแม้ว่ามันจะมีจุดเชื่อมต่อก็เถอะครับผมน่าจะให้มาตั้งแต่โรงงานแบบว่าไม่ต้องไปสร้างภาระให้เราเพิ่มนะครับแล้วก็ข้อเสียถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องต่อใช้งาน USB นะครับถึงแม้ว่าเขาจะให้จุดเชื่อมต่อมานะครับแต่ว่าผมมองว่าน่าจะให้ช่องเชื่อมต่อ USB มาตั้งแต่โรงงานเช่นกันนะครับผมไม่ต้องทำให้เราแบบว่ายุ่งยากทีหลังแบบนี้นะแล้วก็ข้อดีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มนะครับผมปุ่ม Play Pause ปุ่มเปลี่ยนเพลงแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับจริงๆควรให้เป็นปุ่มแมคานิกมาตั้งแต่โรงงานนะครับผมจะอยู่หลังบอร์ดก็ได้อยู่ข้างบอร์ดก็ได้อยู่หน้าบอร์ดก็ได้นะครับควรให้มาตั้งแต่โรงงานครับไม่ควรให้เรามาต่อเพิ่มแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายนะข้อเสียก็มีประมาณนี้แหละครับผมสุดท้ายถ้าหากถามว่า M จิ๋วตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมจะแนะนำว่าน่าเล่นกับไม่น่าเล่นนะครับในกรณีที่น่าเล่นก็คือว่าถ้าหากคุณมองหา M จิ๋วที่มีเสียงกลางสูงที่ค่อนข้างใสเคลียร์แบบว่าสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็เปิดเยอะๆไม่เจอการแตกผ้านะแล้วก็ได้เสียงซับที่ค่อนข้างแข็งฟังสนุกสนานคล้ายๆกับไอตัว HT21 นะครับผม M จิ๋วตัวเนี้ยจะตอบโจทย์กับคุณครับแล้วยังไม่พอนะครับคุณก็จะได้พวกฟังก์ชันเสริมอย่างตัว Bluetooth QCC 3034ได้ฟังก์ชันถอดเปลี่ยนออฟแอมเพื่อจูนแต่งเสียงได้นะครับไม่ต้องไปโมเพิ่มแล้วที่สำคัญเลยคือว่า M จิ๋วตัวเนี้ยมันสามารถลงซับ2โอห์มได้ลงกลาง3โอห์มได้นะครับผมมันจะไม่เหมือนพวก HT นะที่ไม่สามารถลงซับ2โอห์มไฟสูงได้ตัวเนี้ยลงไฟสูงได้สบายๆนะครับผมเอาไปเทส2โอห์มไฟ30ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมไม่มีแบบว่าอาการตัดไม่มีแบบว่าอาการร้อนเลยนะใช้งานชิวๆเลยนะครับผมก็ถือว่าน่าเล่นอยู่ถ้าที่ผมพูดไปเนี่ยตอบโจทย์กับคุณนะแต่ว่าในกรณีที่ไม่น่าเล่นนะครับผมเนื่องจากว่า M จิ๋วตัวเนี้ยมันมีราคาค่อนข้างที่จะสูงครับราคา 1,300 กว่าบาทเลยราคามันจะไปชนกับไอตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองตัวนี้นะครับซึ่งบอร์ดฟ้าซิงค์ทองตัวเนี้ยฟังก์ชันลูกเล่นการใช้งานแทบจะเหมือน M จิ๋วไอตัว ZK APTX ตัวนี้เด๊ะๆเลยนะครับแต่ว่า M จิ๋วบอร์ดฟ้าซิงค์ทองตัวนี้โหดกว่านะครับผมเนื่องจากว่ากำลังขับของมันเนี่ยอยู่ตั้ง825 วัตต์เลยนะก็คือว่า IC เนี่ยมันจะเบอร์สูงกว่าตัว APTX 1นะครับผมมันก็เลยได้กำลังขับที่สูงมากกว่าเพื่อนแต่ว่าไอตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเนี่ยมันก็ได้ Bluetooth QCC 3034สามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าที่ผมพูดไปเนี่ยราคามันเท่ากันเลยนะมัน 1,300 กว่าบาทเท่ากันเด้ๆเลยก็คือว่าถ้าหากคุณสนใจเรื่องกำลังขับวัตต์เยอะๆนะครับผมก็ยังมองว่าบอร์ดฟ้าซิงค์ทองตัวเนี้ยก็ค่อนข้างน่าสนใจมากกว่าตัว ZK APTX 1 ตัวนี้นะครับผมแล้วที่สำคัญเลยคือว่าบอร์ดฟ้าซิงค์ทองตัวเนี้ยเสียงมันจะต่างกับแอมจิ๋วของทางบูชิหลายๆตัวเลยนะคือเสียงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับส่วนเสียงซับเนี่ยมันจะติดไปทางโทนนุ่มจ๋าๆเลยนะครับถ้าหากว่าคุณอยากฟังเสียงซับที่มันแตกต่างมากกว่าพวกZK นะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ครับประมาณนี้แหละครับเหตุผลที่ผมบอกว่าน่าเล่นกับไม่น่าเล่นคุณก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันนะครับผมยังไงแอมจิ๋วตัวนี้ก็เป็นแอมจิ๋วตัวนึงเลยที่ค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ